สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องโทโปโลจีนะคะการสร้างโทโปโลจีนะคะเป็นการตรวจสอบดูว่าข้อมูลของเรานะคะมีข้อผิดพลาดตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะการสร้างโทโปโลจีนะคะเราจะสร้างโดยคลิกขวาที่โทโปโลจีนะคะกด New นะคะเลือก Personal Geo Database นะคะเราก็ตั้งชื่อว่า topology underscore 1นะคะหลังจากนี้นะคะจะเป็นการ data set ข้อมูลนะคะคลิกขวาที่ topology underscore 1นะคะกด new นะคะเลือก feature data set ค่ะเราจะตั้งชื่อ topology underscore 1เหมือนเดิมนะคะจากนั้นนะคะกด next ค่ะแล้วเราก็จะใส่ค่าพิกัดนะคะเป็น WGS 1984 UTM zone 47N นะคะแล้วกด next ค่ะแล้วก็ finish นะคะต่อมานะคะจะเป็นการนำเข้าข้อมูลนะคะให้เราคลิกที่ topology 1นะคะให้เราเลือก import นะคะแล้วก็เลือกแบบ feature card แบบ single นะคะเป็นการนำเข้าข้อมูลแบบทีละ1ไฟล์นะคะตรง input feature นะคะให้เรานำเข้าข้อมูลแรกนะคะเป็นข้อมูล load ค่ะกด add นะคะตรง output feature card นะคะให้เราตั้งชื่อ r underscore topo 1นะคะตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็กด OK ค่ะเราได้ข้อมูลตัวแรกแล้วนะคะเราก็นำเข้าข้อมูลตัวที่2นะคะให้คลิกขวาที่ topology 1เหมือนเดิมนะคะ import feature card แบบ single นะคะแล้วก็นำเข้าข้อมูลตัวที่2นะคะเป็นข้อมูล for list ค่ะกด add นะคะตรง output feature card นะคะให้เราตั้งชื่อเป็น f underscore topo 1นะคะแล้วก็กด OK ค่ะเราก็จะได้ข้อมูลนะคะทั้ง2ข้อมูลแล้วนะคะในการทำ topology นะคะให้เราคลิกขวาที่ topology 1นะคะให้เราเลือก new นะคะแล้วก็เลือก topology ค่ะหน้าต่างนี้นะคะจะแสดงนะคะว่า topology นะคะสามารถทำข้อมูลได้หลายประเภทนะคะทั้งแบบจุดเส้นแล้วก็ polygon นะคะให้เรากด next ค่ะหน้าต่างนี้นะคะจะแสดงชื่อนะคะ topology ของเรานะคะให้เรากด next ค่ะตรงนี้นะคะให้เราติ๊กถูกนะคะตรง r topo แล้วก็ f topo 1ของเรานะคะแล้วก็กด next ค่ะหน้าต่างนี้นะคะเป็นหน้าต่างนะคะแสดงนะคะว่าข้อมูลนะคะลำดับข้อมูลนะคะของเรานะคะว่าเราจะให้ข้อมูลไหนสำคัญเป็นอันดับ1หรืออันดับ2นะคะเราจะเลือก R topo นะคะเป็นอันดับ2ค่ะเราก็กด next นะคะตรง add rule นะคะให้เราตรง R topo 1นะคะให้เราเลือกแบบ must not have dangle นะคะเป็นการแสดงว่าข้อมูลถนนของเรานะคะจะต้องเชื่อมต่อกันนะคะถ้าหากข้อมูลของเรานะคะมีจุดไหนที่ไม่เชื่อมต่อกันนะคะมันก็จะแสดง error นะคะเป็นจุดสีแดงแรงแบบนี้นะคะให้เรากด OK add rule ตัวต่อไปนะคะให้เราเลือก f topo 1นะคะแล้วก็ให้เราเลือกเป็นแบบ must not overlap นะคะเป็นการแสดงว่าห้ามมีช่องว่างนะคะหรือห้ามซ้อนทับกันนะคะฉะนั้นจะมีการแสดง error ขึ้นมานะคะค่ะแล้วก็ add rule ตัวต่อไปนะคะเราจะเลือก
F ตัวโปร1เหมือนเดิมนะคะแต่เราจะเลือกเป็น must not have gap นะคะเป็นการแสดงว่าถ้ามีช่องว่างหรือช่องห่างกันนะคะก็จะแสดง error สีแดงเหมือนกันนะคะก็จะกด OK ค่ะเราก็กด next นะคะตรงนี้นะคะ summary นะคะก็จะเป็นหน้าต่างเพื่อสรุปผลของเรานะคะให้เรากด finish ค่ะให้เรากดเย็ดนะคะค่ะเราก็จะเอาตรงนี้ออกนะคะแล้วให้เราลากข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะคะเข้ามาค่ะในการที่เราจะดูนะคะว่าข้อมูลของเรา error เท่าไหร่นะคะให้เราคลิกขวาที่ตรง topology 1 topology ของเรานะคะกดไปที่ property นะคะแล้วก็ไปที่ error นะคะแล้วกดตรงนี้นะคะ generate summary นะคะตรงนี้นะคะก็จะสรุปให้เรานะคะว่าข้อมูลของเรานี่มี error เท่าไหร่บ้างนะคะทั้งข้อมูลถนนและข้อมูล forest ของเรานะคะให้เรากดโอเคเพื่อปิดไปนะคะค่ะต่อมานะคะจะเป็นการแก้ไขจุดข้อมูลที่ error นะคะให้เราไปที่ editor นะคะแล้วก็ไปที่ start editing ค่ะจากนั้นนะคะทำการซูมจุดที่เราต้องการแก้ไขนะคะเมื่อเราซูมจุดที่เราต้องการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะไปที่เครื่องมือนะคะที่มีชื่อว่า Edit Word Type นะคะให้เราคลิกนะคะแล้วกดโอเคนะคะให้เราคลิกด้านซ้ายนะคะแล้วก็ด้านขวาของจุดที่เราต้องการแก้ไขนะคะแล้วก็ไปคลิกที่เครื่องมือ Edit Word Type อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็ให้เรานะคะลากจุดสีเขียวๆนะคะไปหาเส้นสีแดงนะคะตรงจุดที่เราจะต้องการแก้ไขนะคะเมื่อเรานะคะลากจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปที่เครื่องมือนะคะเวอร์ดีเดทโทโพโลจีอินเคอร์เรนต์เอ็กเทนนะคะตรงนี้นะคะเราก็กดเข้าไปนะคะเราจะเห็นนะคะว่าเราจะสามารถสังเกตเห็นนะคะว่าจุดที่เราเออร์เลอร์ที่มันเป็นใหญ่ๆนะคะเป็นโพลีกอนนะคะได้หายไปนะคะแบบนี้นะคะสามารถซูมดูได้นะคะแล้วก็สามารถแก้ไขจุดอื่นๆนะคะที่เออร์เลอร์ได้นะคะค่ะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ